Daily Dose of Sunshine วิเคราะห์โรคและจัดอันดับความรุนแรงของผู้ป่วยทุกรายในเรื่องก่อนอื่นก็ต้องแจ้งเตือนสปอยคลิปนี้สำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับในคลิปนี้หมอจะขอพูดถึงผู้ป่วยทั้งหมดในเรื่องเนื่องจากเป็นเรื่องราวของวอร์ดจิตเวชในเรื่องนั้นจึงมีผู้ป่วยจิตเวชอยู่มากมายแต่จะมีผู้ป่วยที่มีรายละเอียดมากพอให้วิเคราะห์ได้นับแล้วจำนวน13คนโดยหมอจะนำเสนอโดยการเรียงลำดับตามความรุนแรงของอาการจากน้อยที่สุดไปหามากที่สุดระดับความรุนแรงประเมินจากระดับความบกพร่องในการทำงานความเสี่ยงต่อตนเองหรือผู้อื่นรวมทั้งความซับซ้อนของอาการด้วยนะครับนอกจากนั้นหมอก็ต้องเตือนว่าการพูดถึงผู้ป่วยแต่ละรายนั้นอาจเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงอาการที่เขามีในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงบางคนอาจมีภาพหรือเรื่องราวที่สามารถกระตุ้นให้ผู้ชมที่กำลังมีสภาพจิตใจที่อ่อนไหวหรือดิ่งอยู่รู้สึกแย่ลงได้ดังนั้นควรระมัดระวังในการรับชมด้วยนะครับอันดับ12คุณหมอโกยุนคุณหมอมหาจิตแพทย์ด้วยอาการชอบหักนิ้วตนเองเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ทำจะรู้สึกกังวลการวินิจฉัยโรคขาดความยับยั้งชั่งใจโรคในกลุ่มนี้ก็เช่นโรคชอบดึงผมโรคชอบแกะผิวหนังโรคชอบจุดไฟโรคชอบหยิบฉวยโดยผู้ป่วยในกลุ่มนี้จะมีอาการเครียดอย่างมากถ้าไม่ได้ทำพฤติกรรมที่เป็นปัญหาและอาการเครียดเหล่านั้นจะบรรเทาไปได้ถ้าได้ลงมือทำเกิดเป็นความฟินโล่งและเพลิดเพลินการรักษาโดยทั่วไปก็ประกอบไปด้วยการปรับความคิดและพฤติกรรมพัฒนากลยุทธ์การรับมือกับความเครียดและการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนอกจากนั้นการใช้ยาเพื่อลดอาการก็มีส่วนช่วยได้อันดับ11นี่มี 2 คนนะครับได้แก่จือซึงแจพยาบาลฝึกหัดและซงยูชานเพื่อนสนิทของนางเอกอาการของพวกเขาก็คือมีช่วงเวลาที่มีอาการใจสั่นปวดหัววิงเวียนหายใจถี่แน่นหน้าอกขึ้นมากระทันหันมีอาการหายใจไม่อิ่มรู้สึกเหมือนจะจมน้ำรู้สึกเหมือนใกล้จะตายอาการต่างๆเหล่านี้เรียกรวมกันว่า Panic Attack หรือภาวะตื่นตระหนกนอกจากนั้นในช่วงที่ไม่มีอาการผู้ป่วยยังมีความกลัวว่าอาการจะกำเริบกังวลว่าอาการจะกลับมาเป็นซ้ำกลัวว่าจะไม่มีคนช่วยถ้าอาการนั้นกลับมาเป็นอีกรวมทั้งไม่กล้าไปในสถานการณ์หรือสถานที่ที่อาจจะเกิดอาการขึ้นมาได้เช่นโรงหนังมืดๆบนเครื่องบินหรือแม้แต่ไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียวการวินิจฉัยโรคแพนิคหรือโรคตื่นตระหนกการรักษาโดยทั่วไปประกอบไปด้วยการปรับความคิดและพฤติกรรมเทคนิคการผ่อนคลายจิตใจเพื่อรับมือเวลามีอาการและการให้ยาทางจิตเวชอันดับ10คุณควันจูยองแรกเริ่มนั้นเธอมาพบคุณหมอเพราะลูกสาวถูกเพื่อนที่โรงเรียนบูลลี่แต่เมื่อจิตแพทย์คุยกับเธอแล้วก็พบว่าเธอเองก็มีความเครียดจากการทำงานหนักเมื่อกลับมาบ้านยังต้องดูแลคนในครอบครัวจนแทบไม่มีเวลาดูแลตนเองเธอเริ่มมีอาการหลงลืมแม้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นลืมแม้ขนาดว่าคนที่คุยด้วยเป็นคนที่เคยทำให้เธอเจ็บใจเมื่อคุณหมอตรวจร่างกายและตรวจทางสมองกลับไม่พบความผิดปกติอะไรภาวะนี้เรียกว่าภาวะสมองเสื่อมเทียมเป็นภาวะที่บุคคลแสดงอาการคล้ายกับโรคสมองเสื่อมเช่นหลงลืมความจำและการทำงานของสมองแย่ลงความจริงแล้วอาการเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติอะไรในสมองแต่มักเกิดจากความผิดปกติทางจิตใจซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วสาเหตุหลักคือโรคซึมเศร้าการรักษาเช่นเดียวกันกับโรคซึมเศร้าทั่วไปรวมทั้งการจัดการกับปัญหาผ่านทางจิตบำบัดการใช้ยาและการดูแลแบบประคับประคองนอกจากนั้นการลดการเสพสื่อโซเชียลในเรื่องเราจะเห็นฉากที่คุณหมอให้พยาบาลเก็บมือถือของผู้ป่วยประเด็นนี้ก็สามารถช่วยลดความเครียดการเปรียบเทียบและความว้าวุ่นทางจิตใจได้นะครับอันดับ9คุณซงแอชินน้องสาวของหัวหน้าวอร์ดจิตเวชเธอมีสีหน้าเรียบเฉยไม่สะทกสะท้านหรือยินดียินร้ายกับอะไรไม่อยากสระผมไม่ดูแลสุขภาวะความสะอาดไม่อาบน้ำไม่มีความริเริ่มหรือรับผิดชอบทำอะไรไม่สูงสิงหรือไม่พบปะกับใครอาการต่างๆเหล่านี้เรียกว่าอาการด้านลบเป็นอาการที่สำคัญอย่างหนึ่งของโรคสคิสโซฟรีเนียหรือโรคจิตเภทนะครับการรักษาประกอบไปด้วยการใช้ยาทางจิตเวชการช่วยเหลือทางจิตสังคมเช่นการฝึกทักษะทางสังคมอันดับ8คุณพักบยองฮีเธอมีพัฒนาการล่าช้าพูดได้ช้ามาตั้งแต่เด็กมีปัญหาด้านการสื่อสารและการเข้าสังคมมีอารมณ์วู่วามทำร้ายตนเองบ่อยๆด้วยการกรีดข้อมือเธอตรวจ IQ ได้ระดับ75การวินิจฉัยคือมีความบกพร่องทางสติปัญญาในระดับคาบเส้นรวมทั้งมีความแปรปรวนทางอารมณ์และพฤติกรรมการรักษาประกอบด้วยการพัฒนากลยุทธ์การรับมือกับอารมณ์และความเครียดนอกจากนั้นการให้ยาเพื่อลดความแปรปรวนและวู่วามทางอารมณ์ก็สามารถช่วยได้นะครับอันดับ7คุณฮันแจฮีเราจะเห็นว่าเธอมีอารมณ์หุนหันพลันแล่นตอนแรกเมื่อนางเอกพูดดีกับเธอก็ชื่นชมนางเอกเป็นอย่างมากแต่เมื่อเธอถูกนางเอกเข้ามาเตือนเรื่องพฤติกรรมเธอกลับระเบิดอารมณ์และอาละวาดการวินิจฉัยภาวะบุคลิกภาพผิดปกติชนิด borderline เป็นความผิดปกติของบุคลิกภาพชนิดหนึ่งมีลักษณะเฉพาะก็คือจะมีอารมณ์พฤติกรรมและความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนโดยมีความยากลำบากในการควบคุมอารมณ์และความคิดและมีปัญหาเกี่ยวกับตัวตนและอัตลักษณ์ของตนเอง
การรักษาประกอบไปด้วยจิตบำบัดหรือการให้ยาทางจิตเวชอันดับ 6 คุณจองฮารัมเธอมาด้วยการพยายามฆ่าตัวตายหลังพบว่าตนเองตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกจนเธอเสียเงินในบัญชีไปจนหมดเมื่อฮารัมได้เจอกับนางเอกของเราเธอก็เริ่มหลงผิดว่านางเอกของเราเอาเงินของเธอไปถึง30 ล้านวอนจากนั้นเธอจึงได้แต่คอยรังควานและตามทวงเงินกับนางเอกในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดอย่างหนักหมอมีโอกาสได้ดูแลผู้ป่วยหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้บางก็มาด้วยอาการเครียดซึมเศร้าจิตตกบางก็มาด้วยอาการรุนแรงแบบที่จองฮารัมเป็นเลยนะครับการวินิจฉัยโรคจิตหวาดระแวงชนิดเฉียบพลันเป็นสภาวะทางจิตที่ผู้ป่วยจะสูญเสียการรับรู้ความเป็นจริงแสดงออกเป็นอาการหลงผิดมีจิตหลอนหรือมีความแปรปรวนทางความคิดหรือพฤติกรรมการรักษาประกอบไปด้วยการให้ยารักษาโรคจิตและการทำจิตบำบัดอันดับ 5 คุณโอรินาเธอมาด้วยอาการไม่นอนมีอารมณ์ฉุนเฉียวก้าวร้าวใช้เงินไปเป็นจำนวนมากโดยไม่ยั้งคิดมีอาการถอดเสื้อผ้าแล้วก็เต้นมีความคิดหลงผิดว่ามีคนที่รักที่ไม่ใช่สามีของตนการวินิจฉัยโรคไบโพล่าชนิดรุนแรงในระยะแมเนียที่มีอาการทางจิตร่วมด้วยโรคไบโพล่าเป็นโรคความผิดปกติทางอารมณ์ชนิดหนึ่งมีลักษณะเฉพาะก็คือจะมีเอพิโซดของความผิดปกติทางอารมณ์มาเป็นระลอกมีทั้งระยะคึกและระยะซึมเศร้าในระยะคึกหรือระยะแมเนียผู้ป่วยจะมีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวอารมณ์ดีเกินกว่าปกติส่วนระยะซึมเศร้านั้นก็จะกลายเป็นอีกขั้วที่มีความรู้สึกเศร้าสิ้นหวังการรักษาประกอบไปด้วยการให้ยาปรับสภาพอารมณ์และการทำจิตบำบัดนอกจากนั้นยังมีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าในกรณีที่มีอาการรุนแรงหรือไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาอันดับ 4 คุณคิมซองชิกเขามาด้วยอาการเครียดจากการทำงานกังวลว่าจะไม่มีห้องน้ำระหว่างเดินทางเขาต้องโหลดแอปแผนที่เพื่อสำรวจว่ามีห้องน้ำอยู่ตรงไหนบ้างเขาถูกหัวหน้างานบูลลี่ใช้ความรุนแรงทั้งทางวาจาและร่างกายเขาเริ่มมีอาการซึมเศร้าคิดว่าตนเองไร้ค่าเขารู้สึกว่าคนอื่นนินทาคอยจ้องจับตามองตัวเขาอยู่เมื่อเห็นภาพแมวของตนเองอยู่กับคนอื่นเขาก็เกิดความรู้สึกแย่กับตัวเองขึ้นมาและเสียการควบคุมทำให้ระเบิดอารมณ์แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาฉากนี้หมอรู้สึกประทับใจในการแสดงนักแสดงท่านนี้เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับการวินิจฉัยโรคซึมเศร้าชนิดรุนแรงที่มีอาการหลงผิดร่วมด้วยโรคย้ำคิดย้ำทำและโรคกลัวการเข้าสังคมการรักษาประกอบไปด้วยการให้ยาทางจิตเวชและการทำจิตบำบัดนอกจากนั้นยังมีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าในกรณีที่มีอาการรุนแรงหรือไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาอันดับ 3 จองดาอึนนางเอกของเราหลังจากการจากไปของคนไข้ที่เธอผูกพันดาอึนเริ่มเก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่อยากทำอะไรเลยมีอารมณ์เบื่อหน่ายรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงเบื่ออาหารกินอะไรได้น้อยลงลุกตื่นยากในตอนเช้าอารมณ์จมดิ่งบ่อยขึ้นเรื่อยๆเธอเริ่มโทษตนเองถ้าฉันไม่ได้เจอคนไข้คนนั้นก็คงไม่ได้ตายนอกจากนั้นเธอยังมีอาการที่สำคัญก็คือสูญเสียความทรงจำเรื่องคนไข้ที่เสียชีวิตไปชั่วคราวในวันที่อาการย่ำแย่ที่สุดเธอเดินอย่างไร้สติออกไปกลางถนนไม่หลบรถที่กำลังวิ่งมาแม้ครั้งแรกแม่จะดึงตัวเธอกลับมาได้แต่เธอก็ยังพยายามเดินออกไปต่อและพุ่งเข้าใส่รถที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วโชคยังดีที่พระเอกมาช่วยชีวิตไว้ได้ทันเธอได้รับการแอดมิดในวอร์ดจิตเวชในที่สุดการวินิจฉัยโรคซึมเศร้าชนิดรุนแรงที่มีอาการทางจิตปนอยู่ด้วยการรักษาประกอบไปด้วยการให้ยาทางจิตเวชและการทำจิตบำบัดนอกจากนั้นยังมีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าในกรณีที่มีอาการรุนแรงหรือไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาอันดับ 2 คุณชเวจุนคีประมาณ6 เดือนก่อนเขาสูญเสียลูกที่เพิ่งคลอดหลังจากนั้นไม่นานภรรยาของเขาก็ฆ่าตัวตายตามเขาเริ่มซึมเศร้าไม่กินอาหารน้ำหนักลดมีอาการเห็นภาพหลอนว่ามีก้อนอะไรบางอย่างอยู่ที่คอของตนเองมีภาพอดีตฉายซ้ำๆเป็นภาพของภรรยาขณะกำลังฆ่าตัวตายเขาทำร้ายตนเองเพราะมองเห็นและคิดว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในคอการวินิจฉัยโรคซึมเศร้าชนิดรุนแรงที่มีอาการทางจิตปนอยู่ด้วยและโรคความเครียดภายหลังเผชิญเหตุการณ์ร้ายแรงในชีวิต PTSD การรักษาประกอบไปด้วยการให้ยาทางจิตเวชและการทำจิตบำบัดนอกจากนั้นยังมีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าในกรณีที่มีอาการรุนแรงหรือไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาอันดับ 1 คุณคิมซอวานเขามีอาการหลงผิดว่าตนเองอยู่ในโลกของแฟนตาซีเป็นนักเวทผู้กอบกู้โลกมีอาการประสาทหลอนเห็นมังกรและโลกของแฟนตาซีเขาได้รับการแอดมิดเข้ามาที่วอร์ดจิตเวชได้รับการรักษาจนมีอาการดีขึ้นเขากลับมาสู่ความเป็นจริงที่ว่าตนเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันที่จะเป็นข้าราชการหลังจากที่สอบตกไปแล้วหลายครั้งพ่อแม่เองก็ดูจะเข้าใจและไม่เคยบีบบังคับให้เขากลับไปสอบแต่อย่างใดแต่เขาก็ยังฝังใจเขาหมกมุ่นกับเรื่องการติวสอบหลังจากทำข้อสอบแล้วได้คะแนนไม่ดีมากนักเขาก็รู้สึกท้อกับชีวิตทำให้อาการแย่ลงอีกครั้งในช่วงเวลาที่จิตใจมีความเปราะบางถึงขีดสุดอาการหลงผิดและประสาทหลอนก็ได้กลับมาอีกครั้งเขายิ้มให้กับมังกรไฟที่โผล่ออกมาทักทายเขา
และปล่อยตัวเองลอยลงไปด้วยรอยยิ้มการวินิจฉัยโรคจิตเภทสำหรับคุณคิมซอวานนะครับส่วนตัวหมอมีความเห็นว่าทีมผู้ดูแลทางจิตเวชดูแลได้เป็นอย่างดีการจากไปของคุณคิมซอวานนั้นเป็นกรณีที่ซับซ้อนและตรวจจับได้ค่อนข้างยากแต่หากย้อนเวลากลับไปได้ความเห็นหมอเพิ่มเติมนะครับหมอคิดว่าตอนนี้คุณคิมซอวันกลับออกไปจากโรงพยาบาลเราควรให้เขาอยู่บ้านกับพ่อแม่การอยู่บ้านกับพ่อแม่มีประโยชน์หลายอย่างเช่นจะได้รับกำลังใจลดความโดดเดี่ยวรวมทั้งมีคนดูแลเรื่องการกินยาว่าสม่ำเสมอหรือเปล่าเพราะเรารู้ว่าผู้ป่วยจิตเภทหากขาดยาหรือมีความเครียดก็จะทำให้อาการกำเริบได้2. ควรชะลอเรื่องการติวและสอบออกไปก่อนการที่คุณคิมซอวันออกจากโรงพยาบาลแล้วไปเรียนและสอบทันทีอาจสร้างความเครียดและซึมเศร้าได้ 3. การจัดการกับเป้าหมายและความคาดหวังที่สูงจนเกินไปอาจเกี่ยวข้องกับการแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆออกเป็นงานย่อยๆที่สามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนอกจากนั้นคุณคิมซอวันควรได้รับการทำจิตบำบัดเพื่อปรับปรุงแก้ไขในกระบวนความคิดต่างๆเช่นการส่งเสริมความยืดหยุ่นทางความคิดจัดการความคิดเชิงลบที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าในตนเองและความล้มเหลวและนี่ก็คือผู้ป่วยจิตเวชทั้งหมดจาก Daily Dose of Sunshine เราจะเห็นว่าโรคทางจิตเวชนั้นมีความหลากหลายมากๆและไม่ว่าใครก็สามารถที่จะเป็นได้และเมื่อเป็นแล้วก็มีวิธีการและแนวทางในการบำบัดรักษาความเจ็บป่วยก็คือความเจ็บป่วยไม่มีใครอยากที่จะเป็นแต่ถ้าป่วยก็แค่รักษาเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับท่านรู้สึกประทับใจหรือเห็นใจคนไข้คนไหนในเรื่องมากที่สุดและพบกันใหม่กับจิตบันเทิง Fundamental ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ